สวัสดีครับเต้นอูดูโอและทาโกะโอเควันนี้เราจะมาทำฟลีดอัปเดตเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะโดยเฉพาะมีคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยมันบาดใจมากว่าพี่กลายเป็นช่องโปรเจกต์ไปแล้วไม่เห็นเสร็จสักคัน มีด้วยเหรอแทงใจดำมากมีด้วยเหรอมีพูดมาแบบเขาแซวเล่นแหละก็เลยบอกงั้นงั้นเรามาทำฟลีดอัปเดตกันดีกว่าเนี่ยมันก็จริงแหละเพราะว่ามันมีหลายคันที่เราทำเป็น EP หนึ่งแล้วมันก็เงียบๆไปบางทีจะไม่ค่อยเดินบางทีมันเสร็จแล้ววนกลับมาก็ทำใหม่ต้องพูดก่อนว่าอย่างของผมกับพี่เต้นเนี่ยคอลเลกชันมันจะคล้ายๆกันคือเป็นปอร์เช่ซะเยอะแล้วก็รุ่นพีเรียดจะใกล้ๆกันเคแมนชนกันแอร์คูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปชนกันอยู่ที่กระดาษเดียวกันถูกมนุษย์ทำเท่าเดิมคือเราก็ต้องคือในส่วนของพี่ไม่รู้อู๋เป็นไงนะเพราะอู๋ชอบแซงคิวแต่ว่าพี่จะผมไม่เคยแซงคิวพี่จะมีน้ำใจกับเพื่อนก็โอเคใครมาก็ทำไปก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยๆรอทำไม่ใช่ของพี่ช่างเขาไม่สนใจช่างก็คือเขาทำรถพี่ของหมดรอสั่งอะไรหรืออะไรก็ตามเขาไปทำเขาก็สลับทำกันอื่นทีนี้บางทีรถพี่เขานึกว่าของมาขึ้นไปอยู่บนฮ้อยจองฮ้อยแจ้งเยอะกว่าที่คิดเพราะพี่ไม่บอกเขาคุณไม่ได้หมกเม็ดเขาก็ต้องรออยู่บนฮ้อยเขาเห็นมันลงมาไม่ได้รถผมก็เข้าไม่ได้อย่างเงี้ยพี่มันก็เรียกหมกเม็ดก็แล้วก็บางทีเนี่ยบางหรือพี่ที่จอดรถไม่พอพี่ต้องไปเอารถกลับเงี้ยไม่ใช่มึงนี่แม่งใส่ไฟกูยับเลยนะเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Spindle Film เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club Automotive Inspired Enthusiasts ทีนี้งั้นเรามาอัปเดตเราสลับกันคนละคันเพราะว่าสุดท้ายของมึงเยอะของผมเนี่ยเริ่มต้นจากอภัสราก่อน1966ช็อตวิวเบสนะครับคือสิ่งที่ทำไปคือต้องออกทริปตั้งแต่ไปลาวหลวงพระบางไม่ได้ไปทริปนั้นเดินทางกลับมาเกียร์พังแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากปีที่แล้วเราเดินทางไปถึงรถทริปไม่แค่กำลังคิดว่ารถผมคลาสสิกเหมือนกันแล้วออกทริปนี้เราเกียร์ก็พังเหมือนกันเลยโอเคเอาต่อเกียร์พังเข้าเกียร์3ไม่ได้แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ออกเอพิกโรดทริปก็เลยแบบโอเคก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบทำแต่ว่าตอนนี้ทำเสร็จแล้วก็ให้พี่แมนแกะเกียร์ออกมาก็ปรากฏว่าฟันของเฟืองเกียร์เนี่ยหักไปเลยก็ซื้อมาใหม่รีบิวเกียร์ใหม่แล้วก็ใส่กลับเข้าไปตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วพี่แมนเขาก็จูนเครื่องให้อันนี้ของพัสราทีเนี้ยคือมันมีหลายๆคนที่เขาถามค่าใช้จ่ายปกติเราจะไม่พูดเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราก็กลัวว่ามันแต่ละที่แต่อะไรไม่เหมือนกันไม่อยากให้เอาราคาเราเป็นมาตรฐานเอาพูดจริงนะส่วนตัวนะเพราะว่าคือไม่รู้บางทีมันสั่งของคือมันไม่ใช่รถใหม่มันไม่ใช่รถใหม่แล้วบางทีรถเนี่ยหน้าตาเหมือนกันผิดกัน2ปีเนี่ยอะไหล่แม่งคนละรุ่นกันมันก็คนละราคากันใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเทียบกันยากแต่ว่าเอาคร่าวๆแล้วกันว่ารีบิวเกียร์ครั้งนี้แล้วก็รวมจูนเครื่องรวมอะไรเนี่ยก็ประมาณ6 หลักหน่วย10 100 พันหมื่นแสนก็พูดไปเถอะแสนก็ประมาณแสนคือไม่อยากพูดไปเถอะว่าแสนคือทำเกียร์รีบิวเกียร์พัสราเนี่ยประมาณแสนพูดราคาเลยเหรอก็ไม่รู้เขามีถามมาใช่ป่ะเขาอยากรู้คือผมมันมีบินผมนะแต่ผมไม่อยากพูดคือก็ไม่ต้องเอางี้ดีกว่าบอกว่าราคาพูดก็ได้บอกว่าแต่ละคันแต่ละคนแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาไปเป็นมาตรฐานเอาเป็นประมาณเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปให้รู้ก็จะบอกว่าผมเองก็ตกใจนะผมบอกตรงว่าเดี๋ยวนี้ไม่คิดว่าอะไหล่แอร์คูลที่เป็นพวกแบบนี้มันจะแพงขนาดนี้เพราะว่ารีวิวเกียร์เมื่อก่อนก็ 4-5 หมื่นนะพูดตรงๆแต่ว่าโอเคก็มันเป็นสิ่งที่ต้องทำเพราะว่าเราก็ชอบใช้รถไม่แต่ก่อนเรารีวิวเกียร์เราไม่ถึงกับเปลี่ยนซิงโครเมตอันนี้ซิงโครเมตเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนซิงโครเมตหมดอันนี้แค่เกียร์3แค่เกียร์ลูกเกียร์3ก็ 70,000 แล้วใช่นี่70,000นี่ของ after market นะก็คือสมัยก่อนเราทำถูกกว่านี้เพราะว่าบางทีเราใช้ของมือสองไม่นับซิงโครเมตนะเฟืองเกียร์เราใช้ของมือสองมันหาได้เดี๋ยวนี้มันไม่มีของมือสองเหลือในโลกนี้แล้วมันของใหม่หมดแต่ซิงโครเมตเนี่ยเราเบิกใหม่แต่ไหนแต่ไรแล้วครับก็ตอนนี้พัสราก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะก็ใช้งานได้แล้วก็ไม่มีอะไรครับก็หลังจากเป็นเกียร์พี่อู๋ครับพูดเรื่องเกียร์
แต่รุ่นเอารุ่นเดียวกันแล้วกัน คันแดงเหรอ ไล่จากเก่ามาใหม่ไหมคันแดงก็911ทาก้าผมนะครับ จริง ๆ ก็เอาเรื่องพี่เต้นมาก๊อปแล้วก็เปลี่ยนรถก็ได้เหมือนกัน เรื่องเดียวกันคือ เอาเป็นว่าทำเกียร์ คือ NE 11หรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่ไปออกทริปกัน แล้วก็เกียร์ก็พังแบบนี้แหละ อารมณ์นี้แหละก็เริ่มซิงโครเมตเสียก็ตามอายุ แล้วก็พูดตรงๆว่ารถอย่างรถผมรถพี่เต้นเนี่ยเป็นรถที่มีการ modify เครื่องยนต์ แรงม้ามันสูงกว่าโรงงาน เกียร์พวกเนี้ยมันเกิดมากับรถที่มีแรงม้า กับเครื่องที่มีแรงม้าแรงบิดน้อยกว่านี้ถูกเกือบจะครึ่งหนึ่ง น่าจะเป็นเท่าอ่ะแรง ค ม้า รึ่งห เดิ นึ่ง ม อ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะเสีย50%แล้วกันนะ กูว่า100มึงอย่าโม้คือของเดิม เท่าตัว 130 120อ่ะมึงก็โมไปเกือบ200 กว่าที่สงสารมันเหมือนกันแหละต่อ ก็อย่างรถผมอย่างเงี้ยทาก้าตอนเกิดมามันก็อยู่มากับเครื่องประมาณ120 ม้าทอร์ก whatever ตอนนี้ทาก้าผม 280 นั่นแห ต่ ละ อม้าก็เท่าตัว บางอย่างที่ เท่า มัน ตัว เก่าก ว่า บางอย่างที่มันเก่าแล้วก็ทนไม่ไหว ไปออกทริปเหมือนพี่เต้น แต่ว่าของผมโหดกว่าเพราะลากแต่ทริปก่อน แล้ว ลา ก็ กเครื่องใช่ไหม ไม่เกียร์ก็ไม่ค่อยดีเริ่มข้อแคกก็ไม่เป็นไรก็เก็บไว้เดี๋ยวรอคันนู้นคันนี้เวียนทำไปเรื่อย ทริปไหนทริปที่ขึ้นไปดูดอกไม้กับไอโอด้วยป่ะ ๆ ด้วย แล้วก็ลากไว้เก็บไว้ปีหนึ่ง เออ ไปออกทริปLand Drive Northern Expedition อืม 12 ก็น้องโดนเอาทาก้าใหม่ไล่ ก็ขับเล่นกัน 2 คนดุ๊กดิ๊กเกียร์พังคือมันก็คือเริ่มใส่ไม่เข้าละหนักหน่วงมากละคราวนี้ก็เลยต้องลือ ก็บินยังไม่ออกนะครับ ก็ไม่นั่นแหละเท่ากูแหละถ้าไม่แต่ว่าถ้าอู๋เป็นซิงโครแมทอย่างเดียวอ่ะไม่ถึง แต่ว่าถ้าเฟืองเกียร์มันหักเหมือนพี่อ่ะถึง หวังว่าเป็นแค่ซิงโครเมต ใช่ นะครับ ซิงโครแมทนี่คือเขาเรียกว่าเป็น best scenario เพราะซิงโครแมทไม่แพงมาก เสียกันบ่อยๆ ฉะนั้นไม่มี after market ออกมานานแล้ว โอเค แล้วราคากันเอง อ่ะ อย่างที่ 2 ก็คือว่ายางที่ใส่เนี่ยมันเก่ามากแล้ว มั แต่ น ขับ ใช้ แบบนี้มันไม่น่าไหว คือหน้ากว้างมันแค่ 205 ขอบ 15 ซึ่งคนบอกก็พอแล้ว แต่ว่าต้องพูดก่อนว่าคันนั้นน่ะแรงม้ามันเท่า 993 ธรรมดาคันหนึ่งเลยอะไปสั่งยางใหม่มา แล้วก็อัปเกรดยางให้เป็น staggered ก็คือข้างหน้า 205 ข้างหลัง 225 ก็เพิ่มหน้ายางขึ้นให้รับกับแรงม้าที่มีให้ปลอดภัยขึ้น จบราคายังไม่ออกเพราะยังกำลังเทสอยู่ งั้นคันต่อไป ผม เยอะไงของมันเยอะมันต้อง1 และ 2 1 และ 2 โอเคเอาเร็วๆเอา993 RS คันสีฟ้า คันนั้นน่ะไปดูได้เพราะว่าเคยทำเป็นอัปเดตเป็นโปรเจกต์คา คือ ร์ สุด 1เอพิโซด สุดท้ายเนี่ยกลับมาจากทำสีทำอะไรเสร็จหมดละเครื่องก็ยกกลับขึ้นไปแล้ว ช่วงล่างที่เคยมีปัญหาก็หาโชคอยู่ จนในที่สุดทุกคนก็แบบแบ็กออเดอร์มีคนซื้อโชคโอลิน 993 มาใส่ทีเดียวแล้วถอดขายมาขายรถ ผมก็ไปซื้อมาถูกกว่าต้นก็ไปซื้อเข้ามาก็ขายมา100,000 กว่าบาท ซึ่งของใหม่มัน 200,000 กว่าบาท เคยถามโย YK Motorsport โยบอกพี่ได้สั่ง3 เดือนเขาแบบโอ้โหตายเพราะมันไม่มีสต็อกอะของ993ก็เลยได้โอลิน 993 มาชุดหนึ่งก็เพิ่งใส่เข้าไปตอนนี้พี่แมนก็เพิ่งเทสเสร็จ แล้วก็มีปัญหาคือตอนนี้หยุดขับอ่ะคือหมายถึงพอไอดอลมันดับก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็กำลังเช็คอยู่ แต่นอกนั้นน่ะเสร็จหมดแล้วส่งไปเก็บสีรอบ 2 แล้ว คือเวลารถเนี่ยเวลาสมมติเราทำสีใช่ไหมครับแล้วถอดประกอบทั้งคันเนี่ยพอประกอบรถใหม่ปุ๊บใส่เครื่องใส่ทุกอย่างเข้าไปใหม่เนี่ยเขาจะยังไม่ขัดสีก็จะให้เสร็จก่อนแล้วเอาไปขัดทีเดียวเพื่อมันจะได้ไม่มีรอยอะไรประมาณนั้น อันนั้นก็ใกล้ๆจะได้กลับบ้านแล้ว อันนั้นสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว993 IS ขับได้แล้วใช่ไหม 99%คือมันขับได้แล้วถ้าเกิดไม่หมายว่ามันเบาแล้วดับเนี่ย อย่าง มัน น้อ ก็ ย คือใช้ได้เลย อย่างน้อยนี่ก็คือเป็น1โปรเจกต์ที่เสร็จแล้ว ทำสี หมายความว่า ทำสีเปลี่ยนสีใหม่โอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่หมดช่วงล่างทุกอย่างใหม่หมดเบรกเบิกท่อเทอร์ถังถึงใหม่หมดภายในใหม่เครื่องเสียงเดิมก็จบบลูทูธก็เปลี่ยนไฟทั้งคันเป็น LED ด้วยให้มันสว่างเพราะไม่งั้นของเดิมมันจะดิมแบบ ใช่มัน ฝนตกหนักๆก็มองไม่เห็นไฟเบรกแล้วอะ ไป ตามพี่เต้นละ คือฟลีดอัปเดตก็อัปเดตกันจริงๆ ก็คือคันเขียวนะครับ 91 SC คันนี้วันก่อน ST แล้วกูพูดว่าอะไร SC ST 911 ฝรั่ ST งเขาอย่างเงี้ย สีเขียว อ่า คันนี้ก็คือล่าสุดเนี่ยเข
ขับไปดัสเฮาส์แล้วขากลับมาแบบเชี่ยทำไมควันมันเยอะจังวะคือแบบเบรกทีแล้วควันแม่งออกมาแบบวูบแบบตกใจเลยอะนึกว่าไฟจะไหม้ป่ะเนี่ยเลยจอดข้างทางลงทางด่วนมาพอดีคือมันเริ่มเป็นเกือบจะถึงแล้วล่ะพอลงมาแล้วก็ก้มลงไปก็เห็นเลยว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันไหลจอกเลยเอาเข้าไปในวัน assistant ก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรโชคดีไม่มีอะไร แล้วน้ำมันทำไมมันถึงไหล ไม่แต่คิดอยู่แล้วว่ามีอะไรเพราะว่าฝาแคมมันไปแล้ว อ๋อนึกว่าไม่มีอะไรคือน้ำมันไม่เหลือแล้วไม่มีอะไรเหลืออยู่ในนั้น เหลือเดี๋ยวฝาแคมมันไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรแค่เปลี่ยนวันเดียวเสร็จ ราคาก็ไม่กี่ตังค์อย่างนี้ดีกว่าไม่เท่าไหร่มันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแล้วก็ข้อดีคือเขาตั้งแคมให้ด้วยปรากฏว่าแคมมัน out of แคมมันต้องตั้งแคมเสร็จไปลองขับวิธีแบบโอ้โหรถแม่งวิ่งคนละเรื่องเพราะที่ผ่านมารู้สึกเหมือนกันว่าทำไมมันไม่แรงวะทำไมไม่แรงวะคือไม่ที่ผ่านมาไม่ได้มีการ full service แบบคือมันถึงระยะเขาอะต้องตั้งแคมต้องวัดเคลียร์แลนด์ใหม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ผ่านมาเราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกทริปเป็นน้ำมันเครื่องก็ดีขึ้นอันนี้ก็คือคันเขียวก็มาเคแมนไม่มีอะไรมากก็ไปออกทริปมา2รอบติดเลยไป เราไปไรซ์เซา แล้วก็ NE ของ 11 Impact Speed Fest แล้วเราก็ไป NE 12 NE 12ก็คือล่าสุด อ่า ออก2ทริปติด กลับมาก็ยับเลย เป็นไงครับ ซ่อม อะไรพังบ้างครับ มันมีเช็คเอนจินขึ้น แล้วก็มีควันออกมาเยอะ แต่ควันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็คือโอเวอร์ฟิลไม่มีอะไรโอเวอร์ฟิล Overfill น้ำมันเครื่อง แล้วก็มีสุดท้ายเป็นair flow sensor เสีย ก็ตามอายุ เพราะว่ามันตอนนั้นมันสตาร์ทแล้วมันรันไม่ค่อยดีดับ เอ๊ะ สตาร์ทดับ เดี๋ยวนะพี่ฟรีดอัปเดตเนี่ยเราควรจะพูดเรื่องแบบอัปเกรดจะพูดเรื่องความชิบหายของเรา ชีวิตจริงไง ชีวิตจริง คนเขาก็อยากรู้ไงว่ามึงมีรถเยอะขนาดนี้ชีวิตจริงเป็นยังไง ลำบากค่ะ ลำบากค คื รั อบ คือไม่ได้แบบสวยหรูว่ารถแบบทุกวันแม่งสตาร์ทติดชึ่งคือมันก็ต้องเมนเทนอ่ะก็คืออย่างเคแมนก็คือสุดท้ายก็ต้องไปทำกลับมาก็อยู่อู่อยู่พักหนึ่งพี่แมนเขาก็จัดการ จริงอย่างนี้คือ minor maintenance เอาจริงๆแล้ว minor เพราะมันคือแค่แบบ overfill นี่คือความเลอะเลอะไม่ใช่ความเลอะเลอะ ใช่ก็ ความผิดพลาดกันได้เรื่องปกติ แล้วก็พอกลับมา Air flow sensor ก็เรื่องปกติของรถเก่า เรื่องปกติของรถเก่าครับก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็ถือว่าโอเค ก็คือตอนนี้ก็คือหมายความว่ารถที่อยู่ในโรงรถตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็คือสมบูรณ์3คันนี้สมบูรณ์ สมบูรณ์อีกนานแค่ไหน เท่าที่มันสมบูรณ์ได้ ไม่แต่ตอนนี้ก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะอากาศแม่งร้อนไม่ค่อยได้ขับ พยายามจะขับให้ได้เล็กๆน้อยๆก็เอาเนี่ยคันอาทิตย์ละหน โอเค อ่ะ ซินดี้993 RWB คันสีเหลืองนะฮะซินเดอเรลล่าของผม ก็หลังๆเนี่ยมีอันนึงที่เอาไป track day กับพี่ชิน เพราะว่าตอนนั้นเราห้าวหาญคิดว่าจะเอา RWB ไปแข่งกันดูร้านกัน ก็เลยเอาไปเทสทุกอย่างเช็คดาวน์เต็มที่เลย แล้วก็ลื้อเอาเรื่อง maintenance ก่อนดรอปเครื่องดรอปเกียร์ลงมา เปลี่ยนบูชชิ่งใหม่ทั้งคัน ก็พอดรอปออกมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าท่อน้ำมันท่อออยล์คูลเลอร์ท่ออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเอาของออริจินอลติดรถมาจากโรงงาน ด้วยอายุมันก็ 30 กว่าปีละอยู่มา 30 กว่าปีนี่มันก็สุดยอด มันก็หมดอายุมันแหละ ถูก ของพวกเนี้ยซินดี้อ่ะพี่ได้ขับทริป RWB พี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่า มันไม่ค่อยไหวแล้ว ไม่ค่อยไหวร้องขอชีวิตนิดๆอ่ะ สวัสดีครับพี่แมน สวัสดีครับพี่หมูครับ วันนี้ฟลีดอัปเดตทำ993 RWB Cinderella ใหม่ รอบนี้ทำอะไรบ้างครับพี่ รอบนี้ต้องเรียกได้ว่าทำเกือบทั้งคันจริงๆครับ ครับพี่ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างปรับปรุงเครื่องยนต์ อืม นะครับ ระบบเบรกระบายความร้อนเบรกโชคอัพนะครับรวมถึงการจูนนิ่งใหม่หมดครับ ท่อใหม่หมดด้วย รอบนี้ ได้หม้อพับ GT3 มาครับ ก็เริ่มต้นก่อนคือตอนแรกอ่ะเราลองไปขับเป็นดูร้านกันใช่ไหมพี่ แล้วนี่เราก็เจอรถมันก็สึกหรอไปตามเวลาเนาะ ฮะ ก็พอดีได้แคม IS มา ได้แคม IS มาครับ อันนี้แคมเนี่ยเราเปลี่ยนแคมกับ993เนี่ยมันเป็นไฮดรอลิกวาล์วถูกป่ะพี่ ใช่ครับ ซึ่งพอเป็นแคม IS เนี่ยมันใช้ไฮดรอลิกวาล์วไม่ได้แล้ว ครับต้องเป็นโซลิดครับผมก็คือเป็นกระเดื่องวาล์วของรุ่น 964 อ๋อ ครับ ที่แบบที่มันต้องลองชิมใช่ไหมพี่ แบบที่เป็นตัวตั้งแมนนวลครับ เนี่ยมันต้องเปลี่ยนชุดกระเดื่องวาล์ว ชุดกระเดื่องชุดตัวตั้งวาล์ว อ่า ครับผมแล้วรวมถึงสปริงวาล์วรีเทนเนอร์อะไรก็เปลี่ยนหมดครับ ท่อนบนอ่ะเปลี่ยนเลย ท่อนบนเปลี่ยนเลยครับ ได้เจียร์พอร์ตถูกไหม ไม่ได้เจียร์พอร์ตครับอันนี้ เป็นฝา 993 ตัว C2 ธรรมดาครับ แต่พอร์ตไอเสียมันจะเป็นเซรามิก ซึ่งจะเป็นเซรามิกขนาดหนาประมาณ 3 มิล ซึ่งอยู่ในพอร์ตไอเสีย การที่จะไปแต่งเซรามิกเนี่ยมันยากมากครับ เพราะแต่งบางก็จะแตกง่าย อ๋อ ครับ ก็ได้อัพมาในระดับหนึ่ง ครับ แต่ว่าก็ยังไม่เหมือนที่ IS เพราะ ไม่เหมือน IS ฝามันไม่เหมือนกันถูกไหม ใช่ครับฝาไอจะใหญ่กว่าครับ ก็ซื้อฝา IS ไม่ไหวนะ
ก็เข้าใจได้ ถ้าจะให้ดีก็คือเหมือนกับฝาบิลเลตใหม่อะครับซึ่งสามารถแต่งกับพอร์ตไอดีให้รับกับพอร์ตไอเสียได้ดังนั้นตอนนี้ถ้าแต่งไปเนี่ยพอร์ตไอดีก็จะใหญ่กว่าพอร์ตไอเสียซึ่งอาจจะไม่บาลานซ์ในการ ขับขี่พอเราถอดเครื่องมาปุ๊บเราก็เลยได้เช็คพวกท่อเบรกท่อน้ำมันท่ออะไรต่างๆซึ่งมันเป็นท่อเดิมโรงงาน ใช่ครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมด เปลี่ยนใหม่หมดครับรวมถึงชุดคัดด้วย เพราะว่ามันลงมานะทั้งเครื่องทั้งเกียร์มันลงมาแล้วก็ ก็คัดก็ใช้งานมาพอสมควรแล้วครับก็ไหนๆก็ยกลงมาแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลย นี่ยังเป็นสปอร์ตคลาสเหมือนเดิม ครับ เหมือนเดิมท่อก็เดิมที่พี่เต้นก็บ่นเสียงดังมากมันเป็นฟับสปีดที่แบบเกือบจะเรียกว่าท่อตรงอ่ะมันมีท่อพักนิดเดียวนี่ก็ได้ท่อพักทีที่3มา ก็เกือบตรงเหมือนกันครับแต่เสียงก็ ดีกว่าหน่อย โทดีกว่าเยอะครับ ดีกว่าเยอะอันนั้นมันกังวานมันกล้องอันนี้เสียงมันแน่น แน่นๆครับ ช่วงล่างเราก็ทำพวกบูชิ่งใหม่หมด เป็นบูชิ่งทุกอย่างที่แข็งขึ้นอีกสเต็ปหนึ่งยังไม่ถึงขั้นเป็นยูริเทนนะฮะ ถ้าผมไม่ชอบยูริเทนมันดังก็โชว์ก็โอเวอร์ฮอนใหม่หมดครับผม โชว์ก็โอเวอร์ฮอลใหม่ด้วย แล้วข้างหน้าเนี่ยไอ้ที่เราทำไอ้ท่อเป่าลมเบรกแต่ก่อนเราเอาเกี่ยวไว้กับตะแกรงเฉยๆตอนนี้เรามีดักใช่ไหม ก็ ที่ มี ซื้อมาใส่ แอร์ดักครับที่พี่อู๋จัดมาให้ เป็ แล้ว น ก็ เรื่องเป็นราว ทำท่อลมใหญ่ประมาณ 3 นิ้วนะครับแล้วก็ทำเข้ามาที่บังเบรกข้างหลังนะฮะบวกกับตัวกวักลมที่ปีกนกล่าง กวักลมทำให้กวักลมเข้าแบบไอตัวคาเนล่าครับเลยครับ เอาอันนี้คือเราสร้างเองเหรอ สร้างเองครับทั้งหน้าทั้งหลัง เบรกเย็นแน่คราวนี้ เห็นแน่ครับ นี่ก็เบรกเขาก็7ขับคาแล้วนะ ขับคาแล้ว ข้า7ขับคาแล้วนะนี่เราทำคลาสแล้วขับดีขึ้นเสียงดีขึ้น เครื่องรู้สึกว่าแอคทีฟขึ้นสบายขึ้น เพราะว่าแบนช่วงกลางดีขึ้นเยอะครับ แต่ช่วงปลายก็คือไม่ได้มากมายเกินไป เพราะว่ายังตั้งแคมสเปคสแตนดาร์ดอยู่ เราตั้งแคมให้ตามสเปคเดิมโรงงานทำให้ power band จะอยู่ช่วงแค่ประมาณ 7,000 กว่ารอบ จริงถ้าเราบิดให้แอดวานซ์เนี่ยมันก็เหมือนจะดันกราฟถอยไปข้างหลังมาพี่ แอดวานจะได้ต้นครับ ต้องรีทาร์ด อ๋อต้องรีทา ลงห ร์ น่อยครับรีทาร์ดลงหน่อยก็จะย้าย power band จากช่วง 6,500 ไป ครับ ถึงช่วง 7,000 ก็จะได้ power band ช่วงปลายมาเพิ่มอีกหน่อยครับ ตอนนี้ Max Horsepower มันคือ 282 ที่ล้อใช่ไหม ใช่ครับ ที่เครื่องในนี้มันเขียน 329 ใช่ครับสแตนดาร์ดอยู่ประมาณ 200 กว่ามาที่ไฟวิน นี่ก็เรียกว่าได้ขึ้นมาพอสมควรเลยล่ะ สัก 40กว่าม้า แคม RS ต่างจากแคมธรรมดาเท่าที่สังเกตนะครับ ได้แรงม้ามากขึ้นมาอีกหน่อย แต่ว่าการแอคทีฟของคันเร่งนี่ต่างกันพอสมควรเลย อ๋อ มาเร็วขึ้นอีก มาเร็วขึ้น ตอบสนองคันเร่งได้ดีกว่า ยังของเดิมยังดีไม่พออีกเหรอนะ อย่างครับ มีแต่คนบ่นคันนี้ว่ากระดิกข้อเท้าปุ๊บมันก็ไปแล้ว ก็แต่เข้าใจที่ความหมายพี่คือ พอเลยรอบกลางไปปุ๊บปัดกวาดไม่เร็วเท่า ใช่ครับ ครึ่งแรก ใช่ครับ แต่อันนี้ดีขึ้น อันนี้ดีขึ้นครับ ถ้าจะลงสนามจริงจังนี่ก็รีทาร์ดแคมสักหน่อยหนึ่งน่าจะดี ให้มันหวานไปข้างหลังหน่อย ใช่ ใช่ไหม ครับ ทำมาเสร็จแล้วพี่แมนมีคอมเมนต์อะไรไหมคันนี้รู้สึกว่าอยากจะปรับแก้ตรงไหนเพิ่มไหม ตอนนี้อยากให้พี่อู๋ได้ลองขับนะครับ จับอาการมันก่อน จับอาการก่อน แต่ว่าเท่าที่ผมเนี่ยก็คือจะอยากปรับแคมอีกหน่อยหนึ่ง อยากทำแคม ใช่ครับ หมายถึงว่า แต่ถ้าพี่อู๋ชอบในการขับขี่นี้ก็คือพอแค่นี้ละแต่ว่าถ้าอยากได้รู้สึกว่าอยากได้ปลายเพิ่มอีกหน่อยนะอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะขยับแคมขึ้นอีกหน่อยหนึง คืออันเนี้ยมันแล้วแต่นิสัยคนขับ คือบางคนชอบใช้รอบต่ำๆก็อาจจะขยับเคิร์ฟให้มันคือเคิร์ฟของ ม้าเนี่ยในแคมที่มันปรับได้เนี่ยมันบิดแอดวานซ์รีทาร์ดได้อย่างที่พี่แมนบอกเมื่อกี้ ใช่ครับ ถ้าเราแอดวานซ์ปุ๊บเคิร์ฟมันก็คือพีคพาวเวอร์อย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะขยับมาข้างหน้าหน่อยนึง ใช่ครับ รีทาร์ดก็ไปข้างหลังหน่อยนึง ทอร์คเคิร์ฟก็จะขยับไปข้างหลังหน่อยแรงม้าก็จะเชิดปลายขึ้นอีกครับ คือถ้าใช้รอบสูงๆบ่อยๆ ก็จะชอบแบบนั้น ใช่ครับ ก็เดี๋ยวลองดู คือจริงๆ ขับในถนนนะผมเป็นคนใช้รอบต่ำแต่ว่าร อบต่ำ พอซิ่ง นี่ ปุ๊บก็จะรอบสูง ถูกใจแน่นอน ถูกใจแน่นอนเดี๋ยวไปลองดู ขอบคุณมากครับ นี่นะครับเครื่องก็เครื่องเดิมนะครับเปลี่ยนแคมเฉยๆแล้วก็มีการทำพวกสายข้างในใหม่หมด แล้วก็นี่ นาซาเข้า ข้างในจะเป็นไอ้นี่ครับเป็นตัวกันความร้อนที่เป็นแผ่นทองกันความร้อนนะจากของเดิมโรงงานจะเป็นโฟมดำๆนาซ่านิดๆแอบซ่าเล็กๆเบาๆถ้อยเสียก็ตัดกันชนเลยครับ เดิมเนี่ยกันชนมันจะยาวถึงนี่เห็นปะแต่พอมันออกกลางปุ๊บเราก็เลยไปผายกันชนเพิ่ม แต่ต้องบอกว่าทำได้สวยนะครับ ระบายความร้อนดี เนี่ยดูดิระยะจังหวะดีมากดูเหมือนโรงงานไปกันดีกว่ากลับบ้านกินข้าวไปกลับบ้านครับ
อันนี้ก็คือ ก็คือรถใหม่แล้วตอนเนี้ย เขาเรียกว่า full อย่างนี้คือมันไม่ถึงกับ restoration แต่ก็เรียกว่า major mechanic overhaul ถูก มันเลย คือตอนนี้มันใหม่หมดนะฮะ รถจะรู้สึกใหม่มาก ใหม่มาก ออ ใหม่ นี่มัน กิ๊บ จะคนละคันเลย ใหม่กิฟต์อาร์ตแม่งร้องเลยแบบตอนอาร์ตลองขับถอยแล้วบอกโอ้โหไม่ทำตั้งนานแล้วพี่ เพราะว่าซินดี้เนี่ยน่าจะเป็น RVB ที่อู๋ขับเยอะที่สุด คือขับจริง ๆ คันเนี้ย ขับไปมาเลมา2-3 รอบแล้ว ใช่ อะ ใช่คือว่าคุ้มอ่ะ คือเตรียมจะไปแข่งอ่ะแต่แล้วก็ไม่ได้แข่งก็ช่าง ก็ มัน ไม่อย่างน้อยก็ ก็ได้รถดีๆมาคันหนึง ใช่ เพราะว่ามันก็ถึงเวลาที่มันก็10 ปีแล้วนะที่ขับอยู่ในสภาพนี้โดยที่หมายความว่าใช้งานมันไม่ได้ทำเลยอ่ะมันก็ถือว่าซินดี้มันก็อึดทนพอสมควรนะ อึดเพราะคือต้องบอกว่าทำดีมาตั้งแต่แรกมันก็เลยอยู่ได้นาน ถูกหมดไปเกือบ200,000เกือบไม่ถึง อุ้ยถามจริงนะบอกว่าไม่แพงนะ เยอะเหมือนกันนะที่มึงทำเนี่ย ไม่รวมค่าแคมดิ อ๋อโอเค แคมซื้อเองต่างหาก แคมแพงไหมเดี๋ยวนี้นี่จะใช้แคมของอะไร แคทแคม RS แล้วก็ไม่รวมค่าท่อซินดี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพอเตรียมจะไปแข่งเบาะเดิมที่แบบปรับได้ก็เอาออก แล้วก็ใส่บักเก็ตซีทสบาย แล้วเมื่อก่อนนี้ก็เป็นบักเก็ตซีทไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มันเป็น Recaro CS ซึ่งมันปรับได้ อ๋อ แล้วก็นั่งสบายหน่อยแต่บางดูซิ่งๆแต่ว่า ก็เลยเอาแบบไม่สบายใส่เข้าไป ไม่บักเก็ตซีทนั่งสบายพี่ถ้าพี่เซ็ตถูกต้องเนี่ยมันนั่งสบายกว่า เพราะว่ารถไอ้มาลิที่ผมขับไปสตุตการ์ดก็บักเก็ตซีท ไม่ไหว ก็ขับ2 เดือนพี่แก่ มึงน่าจะเป็นแนวทนไปเรื่อยๆอ่ะ พี่แก่แหละ เพราะว่ามึงน่าจะแนวแบบกูทนเอากูอยากหลอกกูทนเอาอย่างเงี้ย ไม่ใช่ กูแบบกูแนวกูไม่ทนกูอยากสบาย ไม่ใช่ น่าจะใช่แหละ 997 GT3 RS คันสีขาว 3.8 ก็ทัชหมดจ้า ใส่เกียร์ไม่ได้ คือใส่เกียร์ หมด ไม่ได้ เลยเหรอเกลี้ยงเลย คือใส่เกียร์ถอยหลังไม่ได้เข็นเข้าที่จอดรถอะ โอ้โห ขนาดนั้นแล้วอะเปลี่ยนคลาสแต่ว่ามันกลายเป็นชุดใหญ่เพราะว่ามันสึกมากมันคือคันนี้มันหลายมือมาแล้วล่ะกว่าจะมาถึงผมนะ น่าจะมาสึกที่มือมึงหรือเปล่า คนก่อนหน้าผมก็ตีนแค่ย่อยอยู่ รู้กันอยู่พี่เขาก็ไม่ธรรมดา เขาก็ตัวตึงเหมือนกัน ตัวตึงคนนี้เขามีปัญหาเรื่องคันตลอด พังเนี่ยไม่ใช่มันเปลี่ยนทั้งชุดนะคัสแม่งหมดหวีคัสไป ลูกปืนคัสคือเปลี่ยนทั้งยวง แล้วทั้งชุดมันเลยอ่ะทั้งหมดทุก เป็น ชิ้น แสนอ่ะ คือเดี๋ยวนี้อะไรมันแพง เป็นหลายแสน ไม่เพราะมันคือ RS แท้ไงแล้วมันต้องเบิกปอร์เช่ อันนี้ก็คือใช้ของแท้เลย ของแท้เลยเพราะมันเป็น 3.8 RS ไงพี่ผมก็เบิกของแท้เลยก็เกือบ 200,000อ่ะกลับมาลองก็ยังรู้สึกกรึบนิดรู้สึกเหมือนซิงโครเมตจะต้องโดนด้วย มันก็ไม่แน่นะ ถ้ามันบางทีมันไปมันก็ไปทั้งหมดแหละ แต่ว่าตอนแรกนึกว่าจะเปลี่ยนแต่ผ้าคลาสปรากฏเปลี่ยนทั้งระบบคลาสใหม่ทั้งลูกเหลือแต่ไฟวิวก็สาหัส หรือว่าเป็นสมบูรณ์อีกหนึ่งคัน อีกหนึ่งคัน จบเป็นหนึ่งคัน Spider RS อืม ของเมีย ต้องโอเค เนี่ย ไอ้เยสไปได้รถใหม่อย่างนี้มันจะต้องมีอะไรทำด้วยเหรอ เปลี่ยนยางมิชลิน อ๋อเปลี่ยนยางมิชลิน Pilot Sport Cup โอเค 2 เพราะว่าของเดิ ยาง ม มิชลินยางที่เราเลือกใช้นะครับ ครับ อ่ะงั้นพูดถึงสไปเดอร์เอาสไปเดอร์พี่บ้าง โอเค ไม่ใช่สไปเดอร์พี่สไปเดอร์เมียเหมือนกัน ไม่มีอะไรมากวันนั้นขับไปดัสเซฟเฟนเปิดประทุนเอาทาโกะนั่งไปด้วย ฝาปลิว ฮะ มันเป็นฝาครอบเฉยๆอะไอ้ตรงที่ดึงประทุนอะที่ดึงประทุนอะแล้วมันมีฝาครอบน่าจะเป็นฝาครอบสวยงามอะแล้วมันก็หลุดไปอันนึงคือหลุดปลิวหายไปเลย คือคิดว่ากิฟมันหักอะเพราะหน้าตาเป็นแบบนี้ แค่เนี้ยคือเป็นฝาแปะเข้าไปเฉยๆตรงนู้นอะ อ๋อ ตรงที่ดึงมาทุน ซึ่งตอนนี้มันจะโบ๋ๆอยู่มันเป็นแค่คอสเมติกแหละแล้วก็ปิดเข้าไปเฉยๆ มันอาจจะมีผลกับ Aerodynamic ได้นะ ไม่รู้แต่มีผลกับกระเป๋าตังค์ ก็เป็นของเป็นอะไรแท้ก็87สไปเดอร์อะไรข้างละหมื่นกว่าเนี่ยปิวไปกับบนทางด่วน10,000 กว่าบาทปิวไป เดี๋ยวจะเอาไปใส่แล้วก็อาจจะแปะเทปแม่งเข้าไปด้วย เพราะว่ามันเป็นชิ้นที่ แพง แพงแล้วมันไม่น่าจะต้องหลุดบ่อยๆ มันไม่ต้องถอดบ่อยๆ ปีนึงที่ผ่านมาไม่มีอะไร แกมอาจจะเป็นเพราะว่าเอาพูดจริงนะแกมใช้ทุกวันขับวันละไม่ได้เยอะหรอก 5-6 โลแต่ใช้ทุกวันคือเครื่อง up to temperature ได้เดินได้เบรก อ๋อ ได้อะไร นี่ไง ทุก เห็ วัน แล้วเห็นจากตรงนี้แล้วก็โบ เห็นแล้วใช่ไหมนี่แหละก็คืออันนี้ครับ ของผม 911R ไปเปลี่ยนล้อ BBS FIR อืม Lightweight กว่าเดิมมา อืม แล้วก็จับแมทช์กับยางมิชลิน Pilot Sport Cup 2 อีกหนึ่งนี่แม่งใช้ยางคุ้ม อีกเช่นกัน ไม่ใช่ Cup 2 4S 4S สิวันนั้นเราบอกว่าเราเอาเป็น 4S เพราะว่ามันเป็นรถที่ ใช่ ที่ผมเอาไว้ออก ทริป อ่า เพราะว่ายางคับบางทีเจอฝนก็เสียวๆหน่อยๆถูไหม ก็จะอนุรักษ์
วัฒนธรรมไทยด้วยกันลำวงแก้พวงมาลัยตลอดเวลาเขาเรียกภาษาขับรถเขาเรียกลำวงเวลาเลี้ยวแล้วท้ายมันออกอ่ะแล้วมันต้องแก้พวงมาลัยอ่ะเขาเรียกลำวงทุกปอร์เช่ผมหมดละ ของพี่อีกคันคือ 930 เทอร์โบ คันนี้หลังจากที่ ซึ่งไม่อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบน ก็คือหลังจากที่ทำสีที่ Porsche Center บางนาแล้ว ออกมาสวยงามเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เอาล้อไปขูดแล้วทีนึง แต่ยังไม่ได้ซ่อม ขูดไม่ใช่ขูดเลยนะ ขูดทางเข้านี่แหละ วันนั้นแม่งเบอร์อีท่าไหนไม่ทราบ ล้อชุดไหน ล้อลูฟองศาผิดไปนิดเดียวแม่งครักโอเค แต่ว่าที่สำคัญก็คือตั้งแต่ทำมาเนี่ย มันยังไม่สมบูรณ์ 100% เพราะว่ามันขาดอะไรอยู่ 2 ชิ้นโคไอดอลใช่ วาล์วกัก ข่าวโคไอดอลอันหนึง แล้วก็รู้สึกจะเป็นฮอตสตาร์ทอีกอันหนึ่งประมาณเนี้ยไอ้2ชิ้นเนี้ย คนขับด้วยแหละ มันไม่ใช่มันหมดอายุ แต่ว่าประเด็นเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่หายาก เพราะว่ามันไม่ค่อยจะเสีย แต่ของพี่เนี่ยหลังจากที่ปั้มกับพี่แมนมาได้พักแล้วเนี่ยพี่แมนก็ยืนยันว่ามันเสียทั้ง2อันทีเนี้ยรีวิวไม่ได้วิธีทำก็คือต้องส่งคอไปแล้วก็ให้ส่งกลับมาแต่ว่าโชคดีขอบคุณมากๆก็คือวันที่เราไปแบงคอกสตุตการ์ดได้ไปคุยกับคนที่ทำ Porsche Classic ที่อยู่ใน มิวเซียม มิวเซียมแล้วมันมีเวิร์กช็อปอยู่อ่ะก็บอกไอ้มีพาร์ท2อันเนี้ยก็ได้รับพาร์ทมาแล้วโอเคอันนี้คืออะไรของ 930 นะคือตอนแรกในรูปนึกว่ามันใหญ่แต่มันอันแค่นี้แหละนี่นะครับกล่อง Porsche Part Number แท้ๆจาก Porsche เปิดมา Classic ดูนี่มันคืออะไรจะให้ดูกล่องทำไมเรา นานๆจะใช้ของแท้ที อันนี้เป็นตัวน่าจะเป็น Hot Start นั่นแค่เนี้ยของ Bosch ก็ยังงงว่ามันเสียได้ไง แต่ว่ามันมีตัวเซ็นเซอร์เห็นปะมันต้องเสียบสายเข้าไป New O Stock จาก Porsche อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จะเขียนที่กล่องเลยนะว่า Porsche Genuine Equipment Original Parts นี่ New O Stock นะ นี่ก็ New Old Stock นะ นี่ก็ สุดยอด 930 เลยเนี่ยเบอร์ อันนี้ Warm up อันนี้ Warm Up Regulator Warm up อันนี้น่าจะ Cold Start ก็มีปลั๊กมีเปิร์กอะไรเนี่ยซึ่งมันหล่อติดลงไปเลยอ่ะพี่ ใช่ มันน่าจะซ่อมยาก แต่จริงๆอ่ะมันจะเป็นชิ้นส่วนที่ไม่ค่อยเสียแล้วมันจะรีวิวอันนี้รีวิวได้แต่ว่ามันเหมือนคล้ายๆกับไอ้เนี่ยโอ้ยบัตเตอร์ฟลายอ่ะของ รีวิวแล้วก็จะไม่ดี คือถ้ามันหลวมแล้วมันก็จะหลวมเลย 2 ชิ้นนี้ก็อ้วกเหมือนกัน ต้องบอกราคาไหม รู้ก็พูด อันละ60,000กูถึงไม่เปลี่ยนนานมาก เก็บตังค์ คู่นี้120,000เลยเหรอ คือมันเป็นอะไรที่ไม่มี นี่ขนาด aftermarket ราคากันเองนะ อ๋อราคากันเองไม่ใช่ต่อราคาถ้า ไม่หมายถึงว่าไม่ได้มีแบบราคาส่งค่า ใช่ ภา อัน ษี นี้คือ ค่า ไปเอาเขาส่งมาให้ตอนพี่อยู่เยอรมันแล้วพี่ก็เอากลับมา อะไรแบบเนี้ยความเซ็งของมันก็คือมันไม่มี after market อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยเสีย มันอาจจะรีบิวหรือทนใช้กันไป แต่ว่าเราก็ไหนๆก็มันทำมาขนาดนี้แล้วก็กัดฟันเอาให้จบ เจ็บแต่จบ ไปเก็บตังค์อูโดได้ไหมเจ้าของ ใช่ เก่า กูให้อูโดแม่งน่าจะเสียนานแล้วแต่มันไม่ยอมเปลี่ยน เหรอ อยู่กับพี่มาเป็น 10 ปีแล้วนะ เหมือนเดิมรอคิวรถตัวเองใส่อยู่ แต่ว่าตอนนี้รถขับได้แต่ว่าต้องสตาร์ทแล้ววอร์มนานนิดหนึ่งไม่งั้นมันจะบุบบับเพราะว่ามันต้องมีการตั้งเครื่องคอมมิวเซตกับไอ้ที่มันไม่ค่อยดี ก็พอใส่เข้าไปก็น่าจะสมบูรณ์ ก็แค่นั้น 930 ครับ นอนปอร์เช่บ้าง เอาทีละคัน เอาคันไหนดี โฟกอล์ฟแลบบิดโฟกอล์ฟมาร์กวันเปิดประทุนพวงมาลัยซ้ายของผมสีมิ้นท์ที่ไปทำสีกับเซตซีโร่ของพี่ตีที่ออกมาก่อน 924 พี่อ่ะ เข้าที่หลังด้วยนะขอบอกกูยังแค้นไม่หายเลยแปะ รถ เดี๋ยว พี่แม่ง ทุ แบ ก บ วันนี้รถกูยังไม่เสร็จเลยยังทำอยู่เลย จนผมว่าแบบแล้วรถพี่เต้นไม่เป็นไรอู๋คันนี้นานมึงเอาดูไปก่อนเลยผมก็อ๋อครับผมก็แบบไม่ได้ไปเร่งคิวอะไรนะ ผมก็แบบรอได้เขาก็แบบบอกผมก็อ๋อครับมันก็ไม่ค่อยได้ขับ ก็ส่งมาให้แบมมาริโออ่ะเซียนโฟกันถูกป่ะก็มันก็มีอู่โฟก็ไปทำตัวนี้กันออกมาก็ขับเรียบร้อยดีนี่ก็เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนยางมิชลิน อันนี้ยางเก่าเรานะครับ เราก็ใส่มิชลินอยู่แล้วครับ แต่ว่าปีมันเก่ามากแล้ว 20 ที่ MX2
เสร็จเปอร์โย205 GTIที่ลงถามแท็กคลาสสิกคาร์ถามแท็กครั้งที่1แล้วที่บ่นว่าแบบเบรกก็ใหม่ดีเต็ดก็ใหม่มีนู่นนี่นั่นแล้วคราวนี้ก็เลยสั่งของมาใหม่ เพื่อจะลงถามแท็กเอพิโซด2ก็มาแล้วก็ทำเสร็จไปแล้ว ไอ้นี่คือเปอร์โย เปอร์โย205 GTI ก็คันนี้เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง MI16 ใช่ไหมมันก็กอกแกะเพราะว่าอันนั้นเราโมในประเทศ ก็เลยไปสั่ง conversion kit ก็คือจริงๆก็คือแค่ยางทั้งเครื่องนั่นแหละ3ตัวมาเปลี่ยนโกงทุกระดับชั้น เพราะว่าเมืองนอกเขาใช้กันตรงรุ่นตรงยี่ห้อเขาทำกันไม่ตรงรุ่นตรงยี่ห้อเขาทำกันก็เลยเปลี่ยนแคมไปด้วยพอเปลี่ยนแคมเสร็จก็ท่อไอดีก็เหมือนจะเล็กไปแต่ว่ามันเป็นเปอร์โยมันไม่ได้หาง่ายๆ ล่าสุดก็วิ่งได้แล้วนี่ที่งาน ก็วิ่งได้ที่1ไงแล้วก็ใส่ ECU standalone ของ Mac ECU ให้มันสมูทแล้วก็ใส่เต็ดใส่ LSD Limited Slip Differential เพราะไม่งั้นเดิมเนี่ยเลี้ยวแล้วมันหมุนทิ้งไปเลยไงก็เปลี่ยนยางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงแข่งทำแมทแท็กที่ Impact ก็ได้ที่1ในรุ่นไปสบายดีของพี่คันต่อไปก็เป็นมันน่าจะยังไม่เดินพอเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมีคนถามเข้ามาเยอะก็เลยขออัปเดตจากในนี้แล้วกันว่า 996 C4S ผมบอกเลยว่าครับว่ามันเป็นหนังชีวิตไปแล้ว คือพี่เต้นเนี่ย มันเป็น นอกจาก ซีรีส์ยาวไปแล้วเขาพัฒนาจากเป็นผู้กำกับโฆษณาหนังโฆษณามันเป็นผู้กำกับหนังชีวิตคือมันเป็นหนังชีวิตไปแล้วจริงๆแม่งแบบกลายเป็นแบบคือมันยากมากตอนนี้ที่เราคิดไว้แต่แรกที่ตอนทำแล้วในที่สุดมันก็เป็นจริงคือเรื่องสายไฟตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวตัดไปที่พี่แมนเลยดีกว่าให้พี่แมนอธิบายให้ฟังว่าโปรเจกต์มันถึงไหนแล้วตอนนี้ก็6อะครับตอนนี้เราได้ทำการยกเครื่องขึ้นไปแล้วนะครับยกเครื่องยกเกียร์แล้วตรวจเช็คระบบคูลแลนต์ทั้งหมดระบบความร้อนทั้งหมดนะครับมีการลีกหรือเปล่าหลังจากตรวจเช็คแล้วเราก็ได้ทำการในเรื่องของการใส่ไฟละคอนเนคสายไฟทั้งหมดแล้วลองสตาร์ทดูเราได้พบบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกตินะครับนั่นก็คือกล่องเครื่องยนต์ได้หายไปจากระบบแคนนะครับทำให้ไม่สามารถตรวจเช็คได้นะครับตอนนี้เรากำลังทำการไล่สายไฟอยู่สายไฟอันนี้เนื่องจากคันนี้มีสายไฟอยู่2ชุดนะครับสายไฟที่ซื้อมาเป็น 4S เหมือนกันได้ปรากฏว่าปลั๊กเนี่ยมีจำนวนไม่เท่ากันเนื่องจากต่างปีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้สายไฟได้มาเป็นสายไฟมือ2ก็เลยไม่มีประวัติเท่าไหร่ว่าเป็นของรุ่นไหนแต่รู้ได้มาจาก 4S เหมือนกันไล่สายไฟอยู่ว่ากล่องเครื่องได้หายไปไหนซึ่งทำการเช็คไฟแล้วไฟได้เข้ากล่องเครื่องแต่ว่ากล่องเครื่องไม่ส่งสัญญาณออกมาติดต่อกันกับทาง Diagnostic ของ Porsche ครับคือเนื่องจาก Porsche รุ่นนี้เป็น Porsche ที่ใช้น้ำรุ่นแรกนะจะมีอายุประมาณก็น่า3 ปี 24 ปีละอะไรบางอย่างเนี่ยเบิกใหม่ไม่มีมันเหมือนเป็น 996 มีระบบ Security มากกว่าครับจะมีกล่องมากกว่ากล่องติดรถของคันนี้ซึ่งสายไฟมันมาแค่สายไฟแต่กล่องเราไม่มาด้วยอันนี้ก็เลยเอาสายไฟเดิมใส่ดีกว่าถ้าหลังจากติดเครื่องแล้วนะครับเราก็คงจะไล่เก็บตามอาการในที่นี้ก็คือใช้ไดอะคูสติกนะครับพีวิสตรวจเช็คว่าเซ็นเซอร์ตัวไหนขาดหายระบบต้องการอะไรอีกเราจะเติมให้มันเต็มแล้วก็ทำการประกอบภายในเข้าไปหลังจากนี้ก็คือถ้าเครื่องติดแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็แค่ตรวจเช็คแล้วก็ทดลองขับได้แล้วครับตอนนี้ติดปัญหาหนักเลยคือสายไฟอะไรรุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะบางอันก็แบ็กออเดอร์รอนานอะไรเงี้ยครับเราก็ค่อยๆไล่จัดหากันมาทั้งมือ1มือ2ให้มันคอมพิวต์เป็นคันได้ครับทั้งพี่เต้นก็ต้องช่วยด้วยอะไรด้วยฮะผมจะรีบทำให้เร็วที่สุดครับพี่ ครับ นั่นแหละครับก็มันก็ประมาณนี้แหละมันก็คือเรื่องของสายไฟตอนนี้เครื่องกลับเข้าไปแล้วทุกอย่างกลับเข้าไปแล้วก็รอสายไฟแต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่ามันก็ยังมีอย่างอื่นที่ยังจะต้องเก็บงานต่อไปว่าจะภายในชิ้นส่วนของรางกระจกประตูซ้ายก็ยังไม่ครบ
ซันรูฟมันทำไมมันเปิดอยู่แล้วปิดไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้คือสตาร์ทเครื่องให้ติดก่อนถอดมาแล้วก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปจนหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องสายไฟผมก็กำลังคุยกับพี่แมนอยู่ว่าสุดท้ายเราจะกัดฟันซื้อสายไฟใหม่ไปเลยไหมมันจะได้จบแต่แกก็ยังแบบผมขอลองก่อน สายไฟนี่ไม่ใช่เหรอที่พี่ซื้อมา2ชุดแล้วใช้ไม่ได้อะ ซื้อมาแล้วผิดรุ่น คือบอกแล้วว่าไอ้เหี้ยทำรถมาขนาดไหนก็ยังพลาดได้เสมอ เพราะว่ามันสั่ง eBay แล้วมันไม่มีพาร์ทนัมเบอร์ไง แต่มันเสือกเขียนว่าปีนี้ต่อปีนี้ก็มันก็ยังต้องลองผิดลองถูกอยู่นะครับ คือจริงๆอันเนี้ยเป็นจุดที่จะต้องพูดกับคนเล่นรถใหม่ๆว่า เวลาอู่เขาสั่งอะแล้วบอกว่าแล้วคุณไปเปิดอินเทอร์เน็ตว่าอ๋อมันราคาเท่านี้ทำไมคุณคิดผมเท่านี้คุณลองไปสั่งเอง คุณให้เขาสั่งเถอะ เพราะถ้าคุณพลาดอย่างเงี้ยคือ0 บาทไปเลยนะจบ ไม่ได้ถูกนะ สายไฟที่ผมซื้อมามองตรงนะ 30,000 นะ ทิ้งนะ 30,000 คือทิ้งไปเลยนะ เพราะมันใช้ไม่ได้เพราะสุดท้ายมาเช็คกับพาร์ทนัมเบอร์แล้วอ่ะมันเป็นของ997แต่ใน eBay แม่งเขียน996เราก็เช็คแล้วเช็คอีกมันไม่มีพาร์ทนัมเบอร์มันก็yes it fit แม่งส่งมาแล้วมันจะทำไงมันส่งคืนไม่ได้แล้วแล้วก็สุดท้ายพอพี่แมนเขามาลื้อดูมันก็มีพาร์ทนัมเบอร์แล้วมันก็ผิดเป็นพาร์ทนัมเบอร์997ก็คือทุกวันทำรถมาไม่รู้กี่คันไม่รู้กี่ปีก็ยังมืดได้อยู่เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วทางที่ดีสุดอ่ะคุณไว้ใจอู่แล้วอู่เขาโอเคให้เขาสั่งเถอะมันจบมันไม่ต้องมานั่งปวดหัว คือไม่ใช่แค่เขารู้ดีกว่าเราอย่างเดียวนะ เขาก็จะรับผิดชอบ เขาจะรับผิดชอบด้วยไง ถ้าเขาสั่งอะไรมาผิดเขาก็ต้องสั่งให้ใหม่ ถูก อืม ก็ มันก็ควรจะเป็นแบบนั้น ดีกว่าพลาดเอง เออ พูดตรงๆก็996ก็คือประมาณนี้ครับ ในเมื่อกี้รถผมพูดถึงเรื่องคลาสสิกคาร์ทางแท็กก็พูดถึงอีกคันหนึ่งที่ไปวิ่งครั้งแรกครั้งที่แล้วไม่ได้วิ่งก็คือ Lotus Exige Cup 260 โลตัส จริงๆ คันนี้ยังไม่เคยเปิดตัวเป็นทางการจริง ก็มาเปิดตัว อันนี้แหละเดี๋ยวเปิด โอ้ย EP พีนี้ เลย แม่งแน่นว่ะ กูว่ายาวเกือบ2 ชั่วโมงเมื่อกี้ ๆ นี่เดี๋ยวไปดูโรลลิ่งช็อตกัน วันนั้นเราถ่ายลง ถ่ายไปแล้ว สวยงาม คันนี้นะครับก็เคยพูดแล้วมันเป็นคับคาร์แล้วก็ถามว่าเอามาทำอะไรบ้างนะครับ ลิสต์ยาวมาก ใส่เครื่องเสียง เนื่องจากมันเป็นคับคาร์มันไม่มีอะไรเลยนอกจากแอร์ซึ่งไม่เย็น ผมก็ทนไม่ไหวผมไม่ใส่เครื่องเสียงกับจอ เพื่อจะกล้องถอยหลังเพราะว่ามันไม่มีกระจกหลังด้วย ใช่ใช่ เวลาถอยหลังก็เสียว มันก็ดิบอ่ะ ๆก็ดิบมันดิบมากๆ ก็ใส่เครื่องเสียงเบาๆลำโพงคู่เดียว ด้วยความที่มันเป็นรถเล็ก แล้วมันเป็น track car มันไม่ได้เอาไว้ขับ cruising high speed พอขับเร็วๆมันหวือมันหวือ แข็งวะช่วงล่างมันแข็ง ก็ ปะ แข็งเนี่ยไม่ได้มากอ่ะ เออ ก็แข็งอ่ะ เหมือนหน้าลอยเหรอ ก็สำหรับรถแข่งมันก็เบามันก็ไม่ได้แข็งมากอ่ะแต่รถถนนก็อาจจะแข็งไปหน่อย ไม่ความรู้สึกวิวคือหน้าลอยเหรอ คือเวลาเร็วมากๆเนี่ยรู้สึกหน้ามันลอยๆ ไม่ค่อยเกาะ ก็ไปศึกษาดูข้อมูลปรากฏว่า ไอโร่ เขาก็บอกคือเรื่องแอโร่ก็เลยไปซื้อดิฟฟิวเซอร์หน้ากับหลังมา อ้าวมันไม่มีมากับรถหรือว่าต้องใส่เพิ่ม ไม่คือข้างล่างเนี่ยมันเป็น flat floor board หรือมันหายไป แล้วมันก็มีดิฟฟิวเซอร์เล็กๆ ของมันเอง ซึ่งไม่ได้ก็ไม่พอก็เหมือนปีกเล็กไปกดไม่อยู่ก็เอาปีกใหญ่ขึ้นอย่างนั้นแต่อันนี้คือดิฟฟิวเซอร์ท้ายรถ แล้วมันมีขนาด ใต้ ไห ท้ ม องรถ มันมีขนาดด้วยป่ะ ผมยังไม่ได้ใส่ผมไม่ชอบ ผมอยากให้มันดูเรียบๆที่สุดก็พยายาม นอกจากคันนั้นสวย ก็เปลี่ยนดิฟฟิวเซอร์หน้าเนี่ยจริงๆ ถ้าดูข้างนอกเนี่ยมันจะเหมือนลิ้นหน้ายาวขึ้นมาแค่ประมาณ 2-3 นิ้ว 2 นิ้ว แต่จริงๆเนี่ยข้างล่างมันเป็น flat floor ต่อไปถึงตัวดิฟฟิวเซอร์กลางลำที่มากับรถเลย คือตอนเนี้ยรถผมเปิดมายกมาข้างใต้นี่แม่งเหมือนฟอร์มูล่าวันอ่ะคือเรียบแล้วก็เป็นช่องดักลม ก็ข้างหน้าข้างหลังก็คล้ายๆของเดิม แต่ยาวขึ้นแล้วก็ลึกขึ้น คือในแง่ของ aerodynamic เนี่ย diffuser เนี่ยพอมันยาวขึ้นยิ่งยาวมันยิ่งเกาะพูดง่ายๆ ลมมัน สรุป รีดออกไปเร็ว ง่ายๆมันรีดออกไปเร็วขึ้น มีพื้นที่ให้มันรีด ถ้า เก่งนะรู้ทุกอย่างเลย มึงพูดคำกูตอบอะไรแค่โอเคนานๆทีมันก็ได้ ได้โอเค ถ้าไม่ตีกันซะก่อน อ้าว โอเคอะว่าไงต่อ ก็คือ ซึ่งจะบอกเลยว่ายอมจ่าย อืม คือตอนแรกก็ยัง question อยู่ในใจว่าจะต่างกันนี้เหรอ แล้วก็คิดว่าอย่างที่พี่พูดเลย คือถ้าเกิดยังไม่พอเนี่ยเดี๋ยวจะไปใส่กระนาด มันต้ ห อง น้า ใส่ขนาด คิวหน้า จะช่วย ปรากฏพี่แม่งเหมือนได้รถคันใหม่ ม คือตอนนี้แม่งเป็นตุ๊กแก low speed ยังไงมันก็เกาะ มันเป็น mechanical grip พอ high speed ปุ๊บ aerodynamic แม่งมาแบบตกใจอ่ะ เออ คือแบบเฮ้ยนี่แม่งรถคันเดิมจริงเหรอวะ เออ คือกูใส่กันชนไป2ชิ้นนี่มันดีขนาดนี้เลยเหรอแบบงงอ่ะ มันก็ดีดิถ้าอย่างนั้นก็แบบว่า ดีมาก นใส่แล้วมันเห็นผล โอ้โหพี่แม่งคุ้มแบบพูด อัน เลย นี้ก็ถือว่าเป็นการแต่งรถที่ใช้แล้วเห็นผล มากๆ ดีคือเราจะไม่ทำแบบใส่ไปเอ้ยแม่งสวยๆเท่ๆจะไม่ค่อยทำ ตังค์ไม่พอจะไปทำแบบนั้นไง เพราะว่าตังค์ต้องไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่า มันถ้ามีตังค์ขนาดนั้นไปซ่อมรถก่อน คือเหมือนเป็นรถใหม่เลย
คืออาการที่คราวที่แล้วที่เคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนกับว่าเนื่องจากมันเป็นรถไลท์เวทมันทำทุกอย่างไลท์เวทมากคันชักคันส่งบูทปลายแหลกอะไรเงี้ยมันก็เล็กหมดอ่ะเพื่อให้มันเบามันเอาแค่พอ just enough อ่ะมันก็ที่เคยบอกพี่ว่ารู้สึกมันแบบมันไม่เสถียรมันไม่แข็งปรากฏตอนนี้พอ Aero มาปุ๊บทุกอย่างไม่ดีหมดเลยคือมันกดลงมาแล้วอยู่หมดเลยก็ไม่น่าเชื่อใส่ล้อญี่ปุ่นใส่ล้อเรไลท์เวทของรุ่นนี้โดยเฉพาะอ๋อที่มันทำมาสำหรับโลตัสพูดไปแล้วนี่ล้อกับยางรวมกันเบาไปประมาณ26โล 25.8 โลคันนี้ตอนนี้สับ900คือไม่ถึง900โลตอนนี้รถแล้วก็เบามากแล้วเครื่องอะไรนะ 1,800 ซูเปอร์ชาร์จ Toyota 2ZZ มันมีกล่อง Max ECU มาอยู่แล้ว แต่เดิมมันจูนมา E20 อะไรเงี้ยก็เอาไปเปลี่ยนจูนเป็น97 Premium ของบางจากแล้วก็เปลี่ยนไฟให้มันสว่างขึ้นของเดิม ไฟหลังแม่งเล็กนิดไฟหลังก็ไปลื้อออก LED เล็กๆอ่ะก็ไปทำให้มันสว่างขึ้นเพราะมันไม่เห็นจริงมันเก่าแล้วด้วยจริงๆก็ถ้าทำได้ก็ทำนะเพราะว่าอย่าง 930 พี่ก็ไปใส่ไฟ LED ให้มันไม่รู้เขาไปทำอะไรแต่ไฟหน้าสว่างขึ้นก็สามารถ S ก็เปลี่ยนเป็นไฟ LED ทั้งคันคือถ้าทำสว่างว้าวเลยตอนนี้มันก็ดีอ่ะเพราะว่าไอ้รถเก่าๆไฟเล็กไฟท้ายเนี่ยมันเล็กเหลือเกินแล้วบางทีไม่มีเบรกดวงที่3ด้วยก็ถ้าทำได้ก็ทำไฟหน้าก็เปลี่ยนเป็นซีนอนให้มันแบบให้มันสว่างหน่อยแล้วก็เอาโลตัสเนี่ยไปแข่งทำแมทแท็กที่พีระของที่พี่เอกกี้จัดให้แบงค์ขับผมไม่อยู่พอดีมือปืนแหละมีมือปืนก็ได้รถมาแล้วตัวเองไม่ได้ก็เอามือปืนมาขับก็ยังดีก็ได้ที่1ของรุ่นสตรีทคาร์แบงค์เริ่มจะเหมือนส่งม้าแข่งอะเอาม้ากูไปแต่มีจ็อกกี้ส่งแบงค์ไปแข่งได้ที่1ก็เป็นผลพลอยได้จริงคืออยากไปเก็บข้อมูลว่าเขาขับยังไงสตรีทผมจูนได้แต่พอแทร็กเนี่ยผมก็อยากให้โปรเฟชชั่นอลมาช่วยกันจูนว่าทำยังไงแบงก์ก็จะมีคอมเมนต์มาอยากได้แคมเบอร์เพิ่มหน่อยนะพี่เตี้ยกว่านี้อีกหน่อยอะไรก็เดี๋ยวกลับมาทำไปละเอียดเดี๋ยวกลับมาทำของผมก็ GR86 ก็ไม่มีอะไรก็ที่ไม่ได้มีอัปเดตอะไรเพราะว่าตอนนี้ขับตะบี้ตะบันขับลงแทร็กอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแล้วก็ต้องอย่างที่บอกแต่งรถมันต้องมีความพอดีเพื่อไม่ให้เสียบาลานซ์นี่โตขึ้นเยอะเลยนะเมื่อก่อนพี่อู๋ก็ชอบเอารถมาแล้วก็แต่งจนขับไม่ได้แล้วก็จอดเดี๋ยวครับขับไม่ได้คือพี่ขับไม่ได้ผมขับได้ไม่มีรถคันไหนผมขับไม่ได้นะไม่มีอ่ะส่วนใหญ่ก็จอดเพราะว่ามันเหนื่อยบ้างร้อนบ้างลำบากบ้างจังบ้างแข็งก็อีกคันหนึ่งซึ่งยังไม่เคยเปิดตัวในฟลีดจริงๆก็ยังมีเหรอมีเยอะโอ้ไอคันนี้ไม่ได้เปิดตัวในฟลีดคือ Honda NSX อ๋อรถพ่อแฮร์รูมแฟมิลี่โอ๊ยคันนี้เอาเป็นแค่ประวัติก็น่าสนใจละพ่อมันเสียไปแล้วเนาะก็ได้รับมรดกรถพ่อมาชุดหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ Honda NSX ซึ่งเป็นรถสปอร์ตคันแรกของพ่อซื้อป้ายแดงตอนผมอายุ16-17อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยถือว่าเป็นรถที่หายากที่สุดในโลกพี่คิดว่ามีแต่คนที่โชคดีเท่านั้นถึงจะได้อะไรแบบนี้ก็คือรถที่แล้วต้องคือเพราะว่าบางคนก็เป็นแบบนี้แต่ตัวเองไม่ชอบรถก็ขายลูกเห็นค่าก็จะเก็บไว้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีเงินก็ซื้อไม่ได้จะมีเงินกี่หมื่นกี่พันล้านก็ซื้อไม่ได้ก็คือซื้อรถที่พ่อซื้อมือใหม่มาแล้วเราชอบแล้วเราเก็บไว้มันคือแฮร์รูมถูกผมก็ยินดีกับคุณอู๋ด้วยคันนี้อันที่1เนี่ยเป็นพ่อซื้อป้ายแดงเป็น Honda NSX นำเข้าโดย Honda Thailand ล็อตแรกของประเทศไทย3คัน1ใน3คันนั้นเกียร์สีดำเกียร์ออโต้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันสีแดงอยู่เพราะก่อนพ่อจะเสียน่ะพ่อเบื่อ แล้วก็ตอนพ่อซื้อรถเนี่ย Honda Thailand เขาให้รถโมเดล1/18มาคันนึงเป็น NSX สีแดงพ่อก็นั่งดูแม่งอยู่30 กว่าปีนึกออกปะก็แบบวันนึงก็แบบอยากได้สีแดงบ้างจะไปทำสีบอกอย่าทำขอร้องไปแรปด้วยความที่เป็นไงพ่อเอาไปแรปก็ไปที่แรปการ์ดให้คุณพี่เขาแรปให้สวยดีนะสวยดีคนก็งงว่าแบบมันไม่ใช่สีแดงเหรอที่มันสีดำคือเพลินมันสีแดงมันเป็นสีที่ NSX มันมีดำแดงเงินพ่อขับไป 80,000 กว่าโลเพราะว่า30 กว่าปีพ่อใช้อยู่คนเดียวแล้วใช้ตีกอล์ฟขับไปตีกอล์ฟทุกเสาร์อาทิตย์เอากลับมาบูรณะเดิม 100% ยางล้อหน้า15ล้อหลัง16 Original Honda อะไรอย่างเงี้ยแต่ลองซื้อล้อมาชุดนึงอยู่เดิมซื้อล้อ Honda มาชุดนึงอยู่เดิมจริงๆคันนี้ตอนผมเป็นเด็กๆผมเคยแต่งมาแล้วทีนึงให้พ่อแต่งบังคับพ่อแต่งแล้วพ่อก็ถอดออกหมดพ่อก็ใช้แป๊บนึงพ่อก็ชอบเดิมถอดไปให้หมดโอเคของผมเบรกมาผมบ้างนิดนึงก็คือไม่มีอะไรก็คือจะมีอีกอันนึงก็คือ924กับเบนซ์ 190e อันนี้มี EP เอพิโซดของตัวเองก็ไปตามดูได้ก็มีอันนั้นน่าจะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆ924ก็น่าจะอัปเดตอยู่เรื่อยเพราะว่ามันมา processใกล้ๆท้ายแล้วแหละไม่มันเริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ตอนแรก996กูก็นึกว่าจะเป็นอย่างนั้นปรากฏว่าเดินเข้าไปเท่าไหร่แม่งก็ไม่เห็นแสงสักทีหนังชีวิตไอ้แปะมึงทำอะไรกับกูครับต่อครับพอพี่เต้นพูดเรื่องเบนซ์ก็ผมก็จะเป็นเด็กขี้ฉาก็จะมีเบนซ์ 190e สีเขียวด้วยคันนึง
อันนั้นก็อยู่ใน EP ของเบนซ์ไป ก็ไปติ กับ ด พี่ ตาม เต้น ไป ก็เป็นฐานไฟเก่าของเรา ตอนนี้เบนซ์ทั้งหมดอยู่ในช่องเนี่ย3คันจะมี EP เป็นของตัวเองก็ตามไปดูได้จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามันอยู่ในสภาพที่ขับได้แล้วก็ทำไป ก็มี เรื่อยๆ 190 E 2 คัน C 2 0คันหนึ่ง ครับ อันนั้นเดี๋ยวไปติดตามได้ โอเค ของผมก็ประมาณนี้มีอัลฟา มี แอบ แค่ ขายไว้ นี้ มีอัลฟาของเดิมแต่อันนั้นไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันชีวิตมันอีกยาวไกล หนังชีวิตเยอะเหลยก็เป็นผู้กำกับแหละก็อยู่กับหนัง ครับก็ขอบคุณมากนะที่ตั้งฟังเราโม้มาถึงตอนนี้หวังว่าจะได้อะไรบ้างเขาจะมาเดี๋ยวให้ฟังแหละเพราะว่ามีคนมาถามมาเยอะว่าคันนั้นเป็นยังไงคันนี้เป็นยังไงเราโอเคงั้นรวบตึงมาเลย มัน ฟีด คือ อัปเดตปีละครั้ง มันคือวิถีคลาสสิกอ่ะ มันไม่ได้เรียบง่ายหรอกแล้วก็ไม่มีใครเป็นกูรูผมพูดเลยเรื่องเนี้ยคลาสสิกอ่ะทุกคนแม่งแค่เป็นเหยื่อมานานแล้วจนเป็น ขนาดเป็นเหยื่อมานานแล้วก็ยังว้าวอยู่ยังพลาดอยู่ ยังเจ็บอยู่ ยังเจ็บอยู่ มันก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกอย่างมันมีอะไรให้เรียนรู้ทุกวันทุกวันแหละบางอย่างไม่งั้นคนมาถามเราจะรู้ได้ยังไงโอเคครับผมจะบอกว่าเราอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับรถที่เราพอจะรู้เรื่อง ซึ่ง แต่ว่ บางทีเนี่ยมันยาวมากๆ เราก็จะรวมมาใส่ในเอพิโซดต่อไป หรือในอะไรก็ลองติดตามดูกันนะครับ ครับ ใครเพิ่งมาดูช่องเราครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งลิงเบลเขาจะได้สปอนเซอร์จะได้รู้สึกว่ามันมีอะไรกระเตื้องบ้าง โอเค โอเค ประมาณนี้ ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ เต้นอูดูโอ powered by Cross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film เบียร์สิงห์ยางมิชลิน ยางที่เต้นอู่ดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts.